แค่ป่วยจนลุกไม่ไหวแต่เจ้านายโทรจิกยิกให้ไปทำงานขู่ว่าถ้าไม่มาจะหักเงินหรือไล่ออกทั้งที่เรามีใบรับรองแพทย์ถูกต้องผิดกฎหมายแรงงานเต็มๆครับลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้ตามจริงและได้รับค่าจ้าง30 วันต่อปีถ้านายจ้างขัดขวางหรือเลิกจ้างเพราะเหตุนี้ถือว่าเลิกจ้างไม่เป็นธรรมส่งใบลาพร้อมแนบใบรับรองแพทย์ผ่านไลน์หรืออีเมลทันทีเพื่อเป็นหลักฐานว่าเราแจ้งแล้วใครที่กำลังเจอปัญหาในจ้างเอาเปรียบแบบนี้อยู่ติดต่อ HPM Law Firm เพื่อปรึกษาสิทธิแรงงานกับทีมทนายมืออาชีพได้เลยครับ